สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งเห็นชื่อคลิปด้านล่างแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ไม่ใช่ตอนที่แบบหนุมานไปทำร้ายร่างกายอะไรนางสีดานะคะแต่ตอนนี้เป็นตอนที่เป็นที่มาของชื่อแม่ไม้มวยไทยหนุมานถวายแหวนนั่นเองค่ะเป็นตอนที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนะคะเพราะว่าเป็นตอนที่หนุมานแบบบู๊สุดขีดเลยนะดังนั้นนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการแบบเว่นเวอร์ออกนอกเรื่องไปไกลเชื่อว่าทุกคนเนี่ยติดตามวิวครบทุกช่องทางแล้วก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าถ้าอยากติดตามซีรีส์รามเกียรติ์ซีรีส์นี้ตั้งแต่ต้นแบบละเอียดกิ๊บมาเลยเนี่ยสามารถกดไปดูได้ตรงนี้นะคะแล้วก็รู้ด้วยว่าถ้าเกิดสมมติว่าวิวเว่นเวอร์เยอะเกินไปอยากฟังแค่10นาทีจบเท่านั้นวิวก็เคยเล่าไว้แล้วแค่10นาทีจบเช่นกันไปดูได้ตรงนี้ค่ะโอเคพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะตรงนี้แอบบอกนิดนึงว่าอาทิตย์ที่แล้ววิวพลาดไปนิดนึงค่ะคือวิวเล่าตกไป1หัวข้อนะคะจริงๆหลังจากสู้กับนางผีเสื้อสมุทรแล้วเนี่ยนะคะหนุมานได้สู้กับพระเสื้อเมืองของกรุงลงกาด้วยก็คือเป็นยักษ์ที่แบบรักษาเมืองลงกาอะไรทำนองนี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีเรื่องราวสำคัญอะไรมากนะคะก็แค่พระเสื้อเมืองพุ่งออกมาแล้วก็ต่อสู้กับหนุมานแล้วหนุมานก็ฆ่าพระเสื้อเมืองได้สำเร็จค่ะดังนั้นเราไปต่อที่เรื่องของเรานะคะหลังจากที่หนุมานไปถามพระฤาษีมาแล้วก็รู้แล้วค่ะว่านางสีดาไม่ได้อยู่ในเมืองแต่ว่าอยู่ในอุทยานค่ะหลังจากหนุมานนะคะรู้ว่านางสีดาไม่ได้อยู่ในเมืองลงกาแต่ว่าอยู่ที่อุทยานหนุมานก็พุ่งตรงไปที่อุทยานทันทีเลยค่ะแต่หนุมานก็คิดได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะมันมีทหารยักษ์ต่างๆมากมายเฝ้านางสีดาอยู่ถ้าฉันจะบุกดุ่มเข้าไปเลยฉันน่าจะไม่ได้คุยกับนางสีดาแน่ๆดังนั้นนะคะหนุมานก็เลยตัดสินใจแปลงร่างตัวเองเป็นลิงน้อยเป็นลิงป่าธรรมดาทั่วไปนะคะแล้วก็แฝงตัวเองอยู่ในอุทยานนะคะคอยดูสถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเพื่อหาช่องที่จะเข้าไปคุยกับนางสีดาค่ะซึ่งแน่นอนว่าระหว่างนั้นเรื่องราวในกรุงลงกาก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะวันนั้นค่ะทศกัณฐ์เป็นวันที่ออกว่าราชการอะไรต่างๆแล้วเกิดนึกถึงนางสีดาขึ้นมาเอาจริงๆตั้งแต่ทศกัณฐ์ได้นางสีดาเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยนะทศกัณฐ์ไม่เป็นอันทำอะไรเลยทศกัณฐ์วันๆก็แบบเมื่อไรสีดาจะรับรักว่าอย่าไปหาสีดาจังเลยหนูนี่นานคิดถึงแต่นางสีดานะคะแน่นอนวันนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นแบบนี้ค่ะดังนั้นทศกัณฐ์ก็เลยจัดกระบวนทัพนะคะเรียกได้ว่าขนกันมาเยอะมากเพื่อที่จะเดินทางจากกรุงลงกามาที่อุทยานค่ะมาถึงก็แต่งกายมาแบบฟริ้งเลยเรียกได้ว่าแต่งจัดเต็มอ่ะวันนี้กะว่าหล่อเต็มที่ฉันจะจีบนางสีดาจะต้องหลงรักฉันนะคะมาถึงก็เข้าไปคุยกับนางสีดาค่ะเนื้อหาที่คุยก็ประมาณนี้ประมาณว่าแบบว่าไงจ๊ะแม่น้องสาวสีดาสุดที่รักของพี่หักใจซะเถอะนะน้องได้ข่าวว่าคิดถึงพระรามผัวเจ้าอยู่หรอพระรามผัวเจ้านี่นะมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นแค่ฤาษีชีพายเดินทางกับน้อง2คนอู้หูคือแบบทรัพย์สมบัติก็ไม่มีติดตัวเหมือนจันทานเลยอะตอนนี้เนี่ยนะตามกวางไปเห็นแม่ตอนนั้นกวางเนี่ยร้องลั่นป่าเลยป่านี้โดนกวางฆ่าไปแล้วหักใจซะเถอะมาอยู่กับพี่มามะคือเมืองของพี่เนี่ยก็ยิ่งใหญ่โตอลังการพี่ก็ไฮโซพี่ก็รวยมาอยู่เป็นมเหสีของพี่ดีกว่าพี่จะยกให้เจ้าเนี่ยนะยิ่งใหญ่กว่าผู้หญิงทุกคนในเมืองเลยพูดแบบนี้ถามนางมณโฑหรือยังอะคือถามนางมณโฑหรือยังแม่ทศกัณฐ์นะจ๊ะอย่างไรก็ดีค่ะหลังจากที่ทศกัณฐ์พูดแบบนี้ไปแน่นอนว่านางสีดาก็จะต้องไม่พอใจนะคะนางสีดาได้ยินแบบนั้นนางสีดาแบบแต่จะไปด่ากันตรงๆผู้หญิงสมัยก่อนเขาไม่ด่ากันตรงๆนะคะเขาไม่แบบว่าไปชี้หน้าด่าผู้ชายอะไรอย่างนี้นางสีดานะคะก็เลยหยิบไม้ขึ้นมา1ชิ้นเป็นไม้อะไรก็ไม่รู้นี่แหละปักลงไว้ที่พื้นปึ๊กปักไม้แล้วก็นั่งด่าไม้ค่ะนั่งคุยกับไม้คือไม่คุยกับทศกัณฐ์นะแม้แต่จะด่านะนางสีดายังไม่อยากคุยด้วยเลยคิดดูสินางสีดาหันไปด่าไม้นะคะประมาณแบบไอ้20หน้าคิดว่าตัวเองหล่อนักหรอผัวฉันเนี่ยนะเป็นถึงพระนารายณ์อวตารลงมาแกเนี่ยไม่รู้หรือไงว่าฉันน่ะเป็นพระแม่แห่ง3โลกฉันเป็นพระลักษมีอวตารนะเธอมาจีบฉันแบบนี้ระวังเถอะเดี๋ยวจะชิบหายไม่รู้ตัวก็ด่าไม้ไปนะคะคิดว่าทศกัณฐ์รู้ไหมว่าเขาด่าตัวเองรู้ต่อให้ด่าไม้อะไรไม้ที่ไหนมี10หัวก็ต้องรู้ใช่ป่ะว่านางสีดาด่าตัวเองทศกัณฐ์เจ็บไหมทศกัณฐ์แบบพอได้ยินนางสีดาด่าทศกัณฐ์แบบโอ๊ยเสียงเพราะชอบคือไม่ได้ฟังเลยนะเขาด่าอะไรได้ยินแค่ว่านางสีดาเสียงเพราะแล้วก็หลงมากแบบโอ้สีดาทำไมเสียงเพราะขนาดนี้ทศกัณฐ์จีบต่อทศกัณฐ์แบบโอ้ยสีดามาเป็นเมียพี่เถอะนะพี่ดีอย่างงั้นพี่ดีอย่างนี้พี่จะยกให้เจ้าใหญ่ที่สุดในทุกคนเลยอะไรทำนองนี้นางสีดานะคะได้ยินแบบนั้นด่าไม่ยั้งเลยเรียกได้ว่าด่าไม้แบบถุยน้ำลายรถไม้เรียกได้ว่าด่าสาเสียเทเสียด่าเละเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าทศกัณฐ์เนี่ยก็จีบนางสีดาไม่ติดพอจีบไม่ติดก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องกลับนางสีดาเนี่ยทศกัณฐ์ไม่ว่าอะไรแน่นอนว่าเป็นสุดที่รักทศกัณฐ์จะไปว่าอะไรนางสีดาได้นะคะดังนั้นทศกัณฐ์ก็เลยยอมถอยตัวเองออกมานอกห้องนางสีดาค่ะออกมาถึงปุ๊บนะคะเจอเหล่าสนมกำนันยักษ์ทั้งหลายที่ทิ้งไว้ให้ดูแลนางสีดาพวกนี้ไม่เกี่ยวไงคือรักนางสีดาคนเดียวไง
อีพวกนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะดังนั้นทศกัณฐ์ก็เลยด่าพวกนี้เปิงเลยค่ะประมาณแบบพวกแกดูแลนางสีดาไงทำไมไม่รู้จักเกลี้ยกล่อมให้มารักฉันพูดไปสิวันๆนั่งอยู่เนี่ยนั่งบื้อทำไมพูดไปว่าฉันดียังไงทำให้เขาหันมารักฉันให้ได้เข้าใจไหมถ้าคราวหน้านะฉันมาแล้วนางสีดาไม่รักฉันอีกนะฆ่าทิ้งให้หมดนี่เลยว่าแล้วนะคะทศกัณฐ์ก็สะบัดก้นกลับไปเลยค่ะนึกสภาพเหล่าสนมกำนันยักษ์จะชอบนางสีดาไหมเป็นผู้หญิงด้วยกันนะแล้วสวยกว่าอยู่แล้วก็ยังมาหยิ่งแบบโอ้เจ้านายฉันก็จะมาฆ่าฉันแบบโอ้อะไรดังนั้นนะคะเหล่าสนมกำนันยักษ์ก็เลยเข้าไปในห้องนางสีดาค่ะไปถึงก็ด่านางสีดาเปิงเลยประมาณว่าแบบจะเล่นตัวเลยนักหนาเขาแย่งกันจะตายจะเป็นเมียทศกัณฐ์เนี่ยไม่รู้หรือยังไงว่าทศกัณฐ์เนี่ยรวยขนาดไหนมีแต่คนเขาแย่งกันแกนี่มันโง่จริงๆอย่ามาเล่นตัวให้มันมากนะถ้ามันเล่นตัวอีกเนี่ยคราวหน้าเดี๋ยวก็หักคอกินเลยก็เป็นยักษ์ไงใช่ปะหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะนางสีดาเจ็บช้ำน้ำใจมากนึกสภาพนางสีดาซึ่งเป็นแบบลูกกษัตริย์อะคือเคยเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวังแทบจะมีคนรองมือรองตีนนี่นอกจากจะโดนแบบฉุดมาแล้วโดนทศกัณฐ์ลวนลามด้วยคำพูดเป็นเกร็ดเล็กน้อยนะคะพวก sexual harassment ปัจจุบันเนี่ยพวกแบบว่าการล่วงละเมิดทางเพศมันไม่ได้นับแค่การแตะต้องตัวอย่างเดียวนะคะนางสีดาไม่ได้โดนทศกัณฐ์แตะต้องตัวแต่ว่าการใช้คำพูดของทศกัณฐ์ก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนางสีดาเหมือนกันเพราะว่าแบบล่วงละเมิดทางจิตใจนึกออกปะการแบบว่ามาแบบนะเป็นเมียพี่เธออะไรอย่างนี้มันแบบทำร้ายจิตใจนางสีดามากๆนึกออกใช่ไหมดังนั้นนะคะนางสีดาโดนไปขนาดนี้นางสีดารู้สึกว่าแบบทำไมฉันต้องมาโดนทศกัณฐ์ลวนลามด้วยคำพูดไอ้นางกำนันนี่ก็เป็นแบบพวกแบบชนชั้นล่างอะคือแบบห่างจากฉันกี่ชั่วโคตรแล้วมาด่าฉันแบบนี้โอ้เก็บกดเครียดนะคะสุดท้ายค่ะนางสีดาก็เลยคิดว่าแบบฉันไม่อยู่ละโลกนี้คือตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันจะครองตัวรอพระรามให้พระรามมาช่วยแต่นี่ก็แบบผ่านไปเป็นเดือนแล้วพระรามก็หายไปไหนก็ไม่รู้ลองบวกเวลากันดูนะคะพระรามกว่าจะเดินทางไปถึงกรุงขีดขินกว่าจะไปช่วยสุครีพฆ่าพาลีกว่าสุครีพจะไปจัดทัพกว่าโอ้ยยาวนานกว่าจะมาถึงตรงนี้นางสีดาคือโดนจับมาเป็นเดือนแล้วนะนึกออกใช่ไหมดังนั้นนางสีดานะคะรู้สึกว่าแบบฉันไม่ทนแล้วพระรามก็ไม่มีส่งข่าวอะไรมาเลยดังนั้นนะคะคืนนั้นพอทุกคนหลับนางสีดาก็เลยย่องออกมาจากห้องนอนไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งชื่อว่าต้นโศกไปถึงนะก็ปีนขึ้นไปบนกิ่งต้นโศกเลยนางสีดาปีนต้นไม้เก่งนะคะเขาอธิบายว่านางสีดาเนี่ยเหนียวมืออย่างเงี้ยแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นไปบนต้นไม้เรียกได้ว่าจริงๆก็แข็งแรงพอสมควรนะก็ดึงตัวเองขึ้นไปอยู่บนกิ่งโศกแล้วก็เอาสบายเนี่ยผูกคอตัวเองผูกแล้วก็ตั้งใจกระโดดลงมาค่ะและแน่นอนนางสีดากระโดดลงมาแล้วนะแต่นางสีดาไม่ตายเพราะว่าจำตัวละครหนึ่งได้ไหมคะหนุมานดูอยู่ตั้งแต่แรกเลยหนุมานเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่นางสีดาโดนกระทำแล้วก็เห็นว่านางสีดากำลังจะฆ่าตัวตายหนุมานเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้จงรักภักดีกับเจ้านายเราจริงๆอ่ะฉันจะต้องช่วยแล้วหนุมานนะคะก็เลยรีบพุ่งตัวเข้าไปนะคะแล้วก็ปลดผ้าที่นางสีดาใช้ผูกคอเนี่ยลงแล้วก็ลงไปหมอบกราบนางสีดาอยู่ที่พื้นค่ะนางสีดาเห็นหนุมานรอบแรกนางสีดาแบบแกไอ้ลิงเดรัจฉานแกเป็นใครมาจากไหนแกมายุ่งอะไรกับฉันแกไม่รู้หรอว่าฉันเนี่ยชีวิตน่าสงสารขนาดไหนขนาดฉันจะตายเกงไม่ให้ฉันตายเลยเหรอแกมายุ่งทำไมปล่อยให้ฉันตายไปเถอะซึ่งหนุมานเนี่ยก็รีบบอกนางสีดาทันทีเลยประมาณว่าแบบอ๋อใจเย็นๆนะพระแม่คือจริงๆแล้วข้าไม่ใช่แบบลิงโนเนมมาจากไหนข้าเป็นทหารพระนารายณ์ข้ารับสารมาจากพระนารายณ์มาจากพระรามเพื่อที่จะมาบอกท่านว่าความช่วยเหลือกำลังจะมาถึงแล้วจ้าใจเย็นๆนะเดี๋ยวมาช่วยซึ่งนางสีดาได้ยินอย่างนั้นนางสีดาแบบเฮ้ยพระรามมาแล้วอะในที่สุดพระรามก็มาช่วยเราแล้วแต่นะคะนางสีดายังมีความฉลาดอยู่นิดนึงซึ่งจริงๆควรจะใช้ตั้งแต่ต้นเรื่องก็จะไม่ซวยขนาดนี้นางสีดาบอกว่าเดี๋ยวท่านมีอะไรมายืนยันคือทำไมท่านบอกท่านเป็นทหารพระรามทำไมเราไม่รู้จักเราอยู่กับพระรามมาตั้งนานก็ทำให้หนุมานนะคะบอกว่าใจเย็นคือข้าเนี่ยเพิ่งมาเป็นทหารพระรามได้แป๊บเดียวท่านก็เลยไม่รู้จักตอนนั้นท่านโดนลักพาตัวมาแล้วไงอันนี้ของยืนยันตัวคือพระรามเนี่ยฝากแหวนมาให้ท่านอันนี้เป็นแหวนที่นกสดายุคาบไว้กลางป่ารอพระรามแล้วนี่ก็เป็นสบายของท่านที่ท่านเอาไปถวายพระรามซึ่งก็เป็นของยืนยันตัวที่ไม่ฉลาดเลยหรือเปล่าเป็นของที่ตกอยู่กลางป่าล้วนๆไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพระรามไม่ให้แบบอ่ะนี่เป็นแหวนจากนิ้วนางข้างซ้ายของฉันที่ฉันใส่ติดตัวตลอดเวลาหนุมานเอาไปให้นางสีดาสิก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมและแน่นอนนางสีดาก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนางสีดาก็แบบจะบ้าเหรอของมาตกกลางป่าสดายุได้คาบแหวนไว้ขาดใจตายก่อนพระรามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ใครจะไปรู้ว่าสดายุอยู่ถึงพระรามมาแล้วไอ้ผ้าสบายเนี่ยฉันฝากใครไว้ฉันฝากลิงกลางป่าไว้คือแบบแกอาจจะเป็นแบบอุบายของยักษ์ไปเก็บมาจากกลางทางแล้วก็มาแปลงร่างเป็นลิงแล้วก็บอกว่าพระรามกำลังจะตามฉันมาเพื่อที่จะไม่ให้ฉันตายแล้วฉันจะต้องอยู่ทนกับทศกัณฐ์ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าฉันไม่เชื่อแกหรอกปล่อยฉันตายเถอะนะคะนางสีดาก็มีความโคนันขึ้นมากระทันหันอยู่ดีๆก็จับต้นชนปลายนู่นนี่นั่นได้ซะอย่างนั้นนะซึ่งหนุมานนะคะโชคดีที่เตรียมกันไว้แล้วเตรียมไว้กับพระรามก่อนแล้วนะคะหนุมานก็เลยบอกว่าใจเย็นๆพระแม่เดี๋ยวเพิ่งมโนไปไกลนะใจเย็นๆก่อนคือมันมีข้อความที่พระรามฝากมาด้วยมันไม่ได้มีแค่ของข้าตกลงกับพระรามไว้แล้วว่ามันจะต้องมีคีย์เวิร์ดอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครรู้นอกจากท่าน2คนคือพระรามฝากมาบอกว่าคนนี้ตัวจริงไม่งั้นเขาจะไม่รู้หรอกว่าท่านน่ะก่อนแต่งงานแอบมองพระรามอยู่บน
ประสาทตัวเองมองออกมานอกหน้าต่างแล้วตาสบตากันปิ๊งก่อนแต่งงานนั่นแหละเป็นข้อความที่เป็นคีย์เวิร์ดนะคะซึ่งนางสีดาพอได้ยินแบบนั้นนางสีดาก็แบบจริงด้วยข้าเคยสบตากับพระรามก่อนแต่งงานจริงๆด้วยโอเคพระรามทำไมท่านไม่ฝากข้อความอะไรที่มันน่าอายน้อยกว่านี้เช่นแบบว่าหัวนอนของพวกเรา2คนที่กรุงศรีอยุธยามีโคมไฟสีครีมสลับทองพันเป็นลายก้นหอยวางอยู่อะไรอย่างเงี้ยทำไมท่านมาฝากเรื่องอะไรที่มันแบบส่วนตัวขนาดนี้ฮะพระรามแม่นะจ๊ะอย่างไรก็ตามข้อความนี้ก็ทำให้นางสีดานะคะเชื่อหนุมานสนิทใจว่าหนุมานเนี่ยเป็นทหารของพระรามจริงๆซึ่งนางสีดาพอได้ยินอย่างนั้นก็แบบโล่งใจนึกสภาพแบบความช่วยเหลือมาถึงฉันแล้วดังนั้นนะคะนางสีดาก็มีความร้องห่มร้องไห้หนักมากประมาณแบบชีวิตฉันเป็นเศร้าแบบร้องไห้ทำให้หนุมานนะคะซึ่งเห็นเหตุการณ์มาทั้งวันคิดว่าแบบไม่ได้ละฉันต้องช่วยผู้หญิงคนนี้นะคะหนุมานก็เลยเสนอบอกว่าเอางี้ไหมจริงๆข้าเก่งนะให้ข้าเนี่ยเสกตัวเองให้ใหญ่ทำมือขยายให้ใหญ่เหมือนแบบว่าเป็นเครื่องบินอะไรเงี้ยแล้วท่านก็ขึ้นมือข้าแม้แล้วข้าพาเหาะกลับไปถวายพระรามเดี๋ยวนี้เลยแล้วระหว่างทางถ้ามียักษ์ตัวไหนมาสู้กับข้านะข้าให้เรียบเลยเอาเปล่าซึ่งนางสีดาก็ยังมีความเรื่องมากอยู่อีกนิดนึงคือถ้าเป็นคนสมัยนี้ก็คงบอกว่าเอาแต่ว่าเงื่อนไขของสมัยก่อนมันมีเรื่องของความบริสุทธิ์ค่อนข้างเข้มนิดนึงคือผู้หญิงกับผู้ชายไม่ควรอยู่กัน2คนใช่ปะนางสีดาก็เลยบอกว่าแค่ทศกัณฐ์เนี่ยลักพาตัวฉันมาตรงเนี้ยก็แทบจะไม่มีใครเชื่อเลยแม้ว่าฉันยังบริสุทธิ์อยู่แบบว่าไม่โดนใครทำอะไรแล้วถ้าท่านที่เป็นผู้ชายคนนึงอุ้มฉันกลับไปฝากพระรามอีกนี่ก็คือแบบยักษ์พาไปลิงพามาอยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2ถึง2คนด้วยกันนอกจากผัวตัวเองไม่โอเคเลยฉันไม่โอเคเพื่อรักษาเกียรติของฉันจะรออยู่ตรงนี้รอให้พระรามเนี่ยยกทัพมาฆ่าทศกัณฐ์ล้างอายให้ฉันแล้วถึงวันนั้นฉันจะกลับไปอยู่กับพระรามเองนะคะดังนั้นเมื่อหนุมานรับคำสั่งของนางสีดาแบบนี้นะหนุมานก็คิดได้ว่าแบบผู้หญิงคนนี้มีหัวคิดอะไรเงี้ยฉันก็ต้องทำตามนะเพื่อรักษาเกียรติของนางสีดานั่นเองค่ะซึ่งทำให้วิวรู้สึกว่าคลิปวิดีโอเนี้ยยาวพอสมควรแล้วเราควรจะตัดจบแล้วไปต่อที่สัปดาห์หน้าดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่างที่บอกตอนต้นเลยนะคะท่าหนุมานถวายแหวนนี่ก็เป็นท่าแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยท่าหนึ่งนะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนนี้ในรามเกียรติ์นี่แหละค่ะจริงๆแล้วท่าแม่ไม้มวยไทยลูกไม้มวยไทยต่างๆได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกวรรณคดีวรรณกรรมไทยเยอะมากก็เป็นอะไรที่คนในสมัยโบราณคุ้นเคยค่ะก็ลองไปศึกษากันดูได้จริงๆสนุกมากๆเลยนะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ